สวัสดีครับเราก็อัดเป็นรายการที่2แล้วนะครับเออ เออ เฮ้ย หลัง มันสไนเปอร์ตัวเลย ไม่บอกว่า เฮ้ย มันเล่นสไนแล้วก็สไนบ้างฮะ เฮ้ย ตก แป๊บนึงนะอยู่ไหนอะตายไหนแล้ว โกงเว้ย ดูก็รู้ เอาถึงตาย สไนฝั่งเราชนะใสๆหน้าเองไม่รู้เหรอเนี่ย เฮ้ย ตกแมปโอ้ตัวผิดพลาดได้ไงว่าตกแมปเลย ใครเอา โอเคมาละ ทำได้ไหม วิ่ง สาด เสียงคุยอาจจะเบาลงมาเว้ย ยิงเลยตาย ตายเลยเราไม่เคยหวั่นโห สไนเปอร์ถอยแม่ง เดี๋ยวก่อน อยู่ไหน บอกตรงได้สอย อีกตัวนึงอยู่ไหนอะชนะชนะหนึ่งแล้วเยสเซอร์ All right, let's move out. จากเครื่องบินว่าจะเป็นเครื่องบินจะได้ค่ะ ใครอยู่เครื่องบินเนี่ย ใครอยู่อะเราไม่อยู่ ไอ้ยเครื่องบินวาร์ป เขาวับ เราอยู่ เอาด้วยจะขึ้นเปล่าไม่ทันแล้ว รอรอบใหม่ Headshot. พี่ยังทาน อะไร Double kill. โอ้ อยู่ตรงนี้กัน Headshot. เฮลิคอปเตอร์มีคนหนึ่ง อยู่แล้ว เขากด B ไม่ได้ว่ะ เกือบหลุดแน่โอ้ใช้จังเลย โอ้แพ้มีโอ้แกกล้ามัน
ไกด์ท่าไอ้บินจอดปะวะโจไม่ได้จอด นี่คือเหมือนเครื่องบินว่ะ ไอ้นั่น ไอ้ที่หนึ่งอุ้ย โอ้สอยเครื่องยิงบินไม่ทัน Fire in the hole! เอาด้วยไม่ทันแล้วเอาเลย เอาเหรออุ้ยใครเข้าเหรอชนะอีกแล้ว